FC ในตัวทุกท่านเลยนะครับทุกท่านรู้ไหมครับว่าเรือซิ่งบ้านแถวเนี่ยนะเขาจะมีถังน้ำมันแบบไหนนี่เป็นไงอันนี้เป็นถังน้ำมันตัวใหม่ของนักสิงโตนะเพื่อให้มันรับกสิระเรือสรีระเรือซิ่งนั่นเองเพราะว่าเราจะมีช่วงโค้งนะช่วงรวมน้ำมันนี่ช่วงรวมน้ำมันคือไม่ให้มันกระชอกมันเตะไปมาเลยนี่ปั๊บนี่ดูข้างในเป็นไงมันจะดูสโลปน้ำมันจะรวมกันที่เดียวอยู่ตรงกลางแล้วก็เดี๋ยวเราทำกั้นห้องเข้าไปด้วยท่านผู้ชมอยากรู้นะครับว่าเป็นนักโตจะทำแบบไหนไปรับชมกันครับว่านักโตจะทำแบบไหนว่ามันมีเทคนิคยังไงบ้างไปดูกันเลยครับไปครับเริ่มแรกเลยนะครับเราก็ทำการวางแผนกันครับว่าเราจะปั๊มติ๊กดิคูเลตตัวคุมน้ำมันเอาไว้ตรงไหนตำแหน่งรูเข้ารูออกแล้วก็จะแบ่งห้องตรงไหนนะครับก็เดี๋ยวเราต้องทำการวางแผนว่าเราเอาปั๊มติ๊กจะต้องไว้ตำแหน่งที่มันถูกต้องกับสรีระที่เราทำกับถังน้ำมันนะครับอย่างนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราต้องวางอีกท่าหนึ่งนะครับก็คือเป็นท่าแนวเอาตัวดูดอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันจะอยู่เป็นเรียกจุดศูนย์รวมน้ำมันนะครับเพื่อเวลาที่เรือเนี่ยมันออกตัวเนี่ยน้ำมันก็จะเพมาข้างหลังเวลาโยกซ้ายโยกขวาไปตามคลื่นเนี่ยน้ำมันจะไม่หนีจากปั๊มติ๊กเลยนะครับไม่ว่าจะเวลาน้ำมันน้อยก็ยังดูดได้เต็มประสิทธิภาพอยู่นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปครับไปกันเลยครับ
พอเราได้ตำแหน่งที่ชัดเจนแล้วนะครับเราก็ทำการมากึงตัวรางบาลานซ์ครับรางบาลานซ์ก็คือตัวปั๊มติ๊กมี2ตัวนะครับก็คือรางบาลานซ์ก็คือเอาปั๊มติ๊ก2ตัวมารวมเข้ากับตัวรางบาลานซ์ก่อนเพื่อเอาไปแยกเข้าปั๊มเอาไปแยกเข้าตัวลิคูเลตเพื่อเขาเรียกไงลดแรงดันนะครับเพื่อให้เราคุมแรงดันการใช้น้ำมันเข้าปั๊มได้นะครับก็ไนโตรก็จะใช้อลูมิเนียมหนาประมาณสัก6 มิลนะครับกึงหัวท้ายให้มันดูสโลปหน่อยนะครับให้มันดูมีความเอ็กอาร์สปาร์ตูดหน่อยเหมาะสมกับที่อยู่กับถังน้ำมันเรือซิ่งนั่นเองนะครับไปครับไปดูขั้นตอนต่อไปครับพอเราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็เอาไปลองกับเรือจริงเลยนะครับเพื่อที่จะเราได้ระบุตำแหน่งสายน้ำมันว่าจะให้มันเอียงไปทางซ้ายหรือขวาดีนะครับก็แหมพอลองแล้วก็ผ่านไว้พี่ยุทธเจ้าของเรือนะครับถูกอกถูกใจมากนะครับก็สำหรับถังน้ำมัน50 ลิตรของพี่ยุทธเขานะครับแหมวิ่งไกลยันเชียงใหม่แน่นอนเด้อท
ทีนี้เราก็มาประกอบจริงกันได้เลยนะครับว่าตำแหน่งปั๊มติ๊กบ้านตัวถังบ้านร้านลิกูเลตอยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็เราก็จะเอามาทำจับตัวยึดให้มันแน่นหนานะครับไปครับไปดูขั้นตอนต่อไปครับร้อยแล้วนะครับก็สวยงามตามที่เราได้วาดแผนไว้นะครับก็ประมาณนี้ครับปั๊มติ๊ก2ตัวแล้วก็ทำการเอามาติดตั้งในเรือได้เลยแหมมาดูแรงดันกันครับอันนี้นะตัวจะตั้งอยู่ที่2 บาร์ครึ่งนะครับ2 บาร์ครึ่งแล้วก็ปั๊มติ๊กของพี่เขาเนี่ยเป็น125นะครับก็ระบบสายไฟเนี่ยเดี๋ยวพี่ยุทธจะให้ช่างสายไฟส่วนตัวของเขาเนี่ยจัดการนะครับก็อันนี้นะตัวก็ต่อเบื้องต้นให้พี่เขาขับกลับบ้านได้ก่อนนะครับก็สวยงามสวยงามตามท้องเรือนะครับแหมเรือก็สวยถังน้ำมันก็สวยเครื่องก็สวยเครื่องเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเครื่องก็มาจากช่างเบิร์ดหลัก5นะครับแหมเขาเซ็ตมาโคตรแรงเลยครับสีอะไรสวยงามสวยงามครับ ก็คือทำเป็นคานเก็บรถเลยเอาเป็นย้อนเนี่ยถ่ายไว้แต่ว่าถ้าจะไอเฟรมมึงนี่อยู่ในเฟรมคุณนี่ต้องคิดลิขสิทธิ์แล้วมึงเนี่ย ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพี่ก็สามารถขับเรือกลับบ้านได้เลยนะครับก็เซอร์วิสกันหน้าบ้านน้าสิงโตเลยนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้าสิงโตด้วยนะครับแล้วสิงโตจะมาทำคลิปอะไรอีกกดติดตามน้าสิงโตไว้เลยครับวันนี้น้าสิงโตไปก่อนครับสวัสดีครับ